From garden to kitchen. We'll be also sharing you secrets, tips, and tricks that you can do it too!ถ้าเหมือนเราปล่อยงานไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นกล้วยเลยจะเอาข้างในออกทำไม เพราะว่ามันขม มันจะขมดูแบบกินเลยขมมากไม่ขมนะไอ้คนน้ำ10 โอ้เต็ม10เลย โอ้โหนี่ของแค่แม่เหรอ อันนี้ผักอะไรคะ ผักหวาน ไหนหวานจริงไหมลองกินให้ดูสิหวานมันถึงเรียกว่าผักหวาน ไม่รอเลยเหรอลูก สลัดหนูคือผักหวานแล้วอะไรมีอะไรไหมคะ
อะไรไหมคะ อะไรคะ สองอย่าง ไฮบิสเกตอันนี้อะไรคะซีเวียจะรสชาติยังไงลูก หวาน หวานเหมือนกะทิไม่ใช่เหมือนแต่หวานนกพูดอะไรอะลูก